วงดนตรีน้องเมย์วงดนตรีวงใหญ่พอสมควรพี่น้องมาเริ่มมันเขาลามนะอันนี้5,000ขายเป็นบ้างเท่าไรจ้ะบายดีพี่น้องหมดสุขสุขคนเนาะวันนี้มาสอนอยู่ที่บ้านผัวเซเมืองเซบังไฟแขวงคำม่วนเนาะคลิปนี้จะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวงานบุญทรงเฮือประจำปีอยู่ที่เมืองเซบังไฟเนาะงานทรงเฮือปีนี้เนาะแมนจัดขึ้นในรอบ3 ปีเนาะหลังจากที่พยาธิโควิดระบาดกับบริจัดมาเนาะพี่น้องปีนี้เพิ่นจัดยิ่งใหญ่เนาะที่เก่าเวลาเดิมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำวังเวียงพี่เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนนี้ก็ยามบ่ายเป็นมื้อสุดท้ายของงานบุญเนาะงานบุญเพิ่นจัดขึ้นในวันที่23และ24เดือนกันยายน2022พี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ก็ผู้คนกำลังพากันมาเลาะมาเที่ยวงานบุญเนาะบางคนมาเป็นครอบเป็นครัวมากับหมู่กับเพื่อนมากับสู้กับแฟนกับนี้เนาะบรรยากาศบริเวณนี้ก็แม่นจะมีห้านขายเครื่องเนาะห้านขายเสื้อผ้าห้านขายของอยู่ของกินห้านสัตว์มักกลุ่มเป้าเนาะหรือว่าห้านสัตว์มักโป้งเนาะตอนนี้ก็เพิ่นติดดอกไม้เนาะพี่น้องเพิ่นติดดอกไม้ติดดอกไม้ผู้สาวติดดอกไม้เนาะเดี๋ยวที่ทำบุญน้องเพิ่นก่อนนะติดดอกไม้เนาะอยู่ดีไม่ให้คือกันติดดอกไม้โดยสาธุการติดดอกไม้เนาะโอ้พอดีมื้อสุดท้ายเนาะคนหลายขนาดพี่น้องเลยกลับแล้ววะตกรอบแล้ววะเพื่อนไปจีไอ้ตายก็ไปมาผู้เดียวอยู่บ่มีเมียมานำอยู่ไทยก็เมียไปเกาหลีโอ้โดยฮะไปรอบุญกันคนหลายขนาดเลยเนาะอันนี้เป็นงานใหญ่เนาะงานประจำเมืองเซบังไฟพี่น้องนี่ก็มีฝนตกลิ้นเนาะฝนตกลิ้นยิบพี่น้องเลยบรรยากาศส้มซื่นมาเนี่ยงานบุญทรงเฮืออยู่ที่บ้านโพเซเมืองเซบังไฟแขวงคำม่วนวันนี้มีโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะมาเลาะมาเที่ยวอาหารขายของกินเนาะขายทอดขาไก่มีอาหารขายยำขายตำเนาะขายลูกซีนฮอทดอกจำปลาหมึกว่าเป็นงานใหญ่พอสมควรพี่น้องเลยเนาะงานบุญทรงเฮืออยู่ที่เมืองเซบังไฟอีกจะน้อยออกพรรษากับเป็นงานทรงเฮืออยู่ที่เมืองท่าแขกเนาะเป็นงานใหญ่กว่านี้พี่น้องจะเป็นสไลเดอร์เนาะบอลเล่นของลูกๆหลานเนาะพอดอ่างน้ำเราพี่น้องเลยอันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำพี่เนาะเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ประจำเมืองเซบังไฟ
หลายขนาดเนาะเพิ่นจัดงานอยู่บริเวณนี่แหละเนาะพร้อมๆอ่างเก็บน้ำเนี่ยอยู่ภายในงานก็มีวงดนตรีวงใหญ่วงดนตรีน้องเมย์เนาะมาจากเมืองท่าแขกมาให้ความบันเทิงความม่วนซื่นเนาะภายในงานปีนี้วงดนตรีน้องเมย์ยังพอได้เสพพอได้แสดงเนาะเพราะว่าฝนตกน่าจะเป็นตอนแรกหมดแล้วเนาะวงดนตรีน้องเมย์วงดนตรีวงใหญ่พอสมควรพี่น้องเป็นกำลังที่เสพเนาะยังบ่มีแขกคนเข้าวงดนตรีเด้อเอาคีย์บอร์ดลงหน่อยนึงว่าซั่นฝนตกพี่น้องนี่แหละพี่น้องเลยเพิ่นจัดงานอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำวางเวียงพี่เนาะเห็นบ่ตอนนี้คือยังพอจะปล่อยออกมาเท่าเนาะส่วนเอาที่ทางหน้าจะเป็นผามไส้เนาะผามไส้ใหญ่รอมักส้มเนาะของคนรู้จักบ่าวสอนนี่เนาะมาไก่แท้มาขายไก่แท้โอ้ยางรอเบิ่งบริเวณนี้ก็น้องพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะคนลายขนาดนั้นบังข้าวรามก็มีเนาะอันนั้นเลยบังข้าวรามนะอันนี้3,000ขายเป็นบังเท่าไหร่จ้ะบังขายเป็นบังเท่าไหร่บัง10 7,000เบิ่งก่อนบัง7,000ข้าวราม7,000หมดบ่อ๋อบาง7,000 3บาง20ยอดบางข้าวรามเอาบางหนึ่งขายแล้วนะบาง5,000แต่สาวอะไรพี่น้องเนาะไข่ลูกชิ้นฮอตดอกขาไก่เนาะไข่นึ่งไข่ลูกก็มีเนี่ยบรรยากาศทุกคนเนาะมาเลาะมาเที่ยวมาชมมาเชียร์เรือบ้านของตัวเองเนาะตอนนี้กำลังรอท่าเพิ่นปล่อยเรือลงมาอันนี้มะม่วงเนาะส้มมะม่วงอ่างเก็บน้ำเนาะตอนนี้เรือกำลังขึ้นไปกำลังที่จะปล่อยลงมาเนาะกระเทียมที่จะปล่อยลงมาข้าวรามข้าวเม่ากับนี้ข้าวเม่าพี่น้องข้าวเม่าอันเท่าไรข้าวเม่าเลย5,000 กีบข้าวเม่า5,000ขั่วมีข้าวเม่าแซ่บทง5,000หมดนี่ทงตัวเป็นทงฮะตัวเป็นทงนะ10อันนี้ละ5ปะข้าวเมาสดๆเลยเนี่ยอันนึงคือข้าวเมากันวางก่อน
ตัวนี้ขายข้าวเมาขายพวกมีขายข้าวหลามนะข้าวเมาข้าวดง รางวัลที่สามจากผู้ขายที่แล้ว3ราคาเป็นรางวัลสมใจมาเนี่ยรางวัลสมใจ ยาวเหยียดจนสุดอ่างเก็บน้ำเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราปีเพิ่นจะจัดงานอยู่บริเวณนี้เนาะสำหรับงานบุญสวงเรืออยู่ที่เมืองเซบังไฟบริจัดอยู่แคมป์น้ำเซบังไฟเนาะจัดอยู่อ่างเก็บน้ำพี่น้องเลยโดยเฉพาะสาวเสียบางไฟสาวเสียบางไฟ เจด้ากินยังเจด้ากินยังนี่กินยังกินยังกินยังอย่างรอเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้องเลยอันนี้ฮานขายน้ำหวานเคลื่อนที่เนาะเคลื่อนที่ไปเลยเนาะเป็นรถซาเล้งขนมป๊อปคอร์น ผมมีอะไรหิวเลยเขาขอก้อนเลยตอนนี้ก้อนหนึ่งนะเอาพวกนี้ ไกลที่สุดเราพี่น้องเลยเนาะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเรียบทางเก็บน้ำเนาะตอนนี้เรือกำลังปล่อยออกมาอีกคู่หนึงแล้วพี่น้องเดี๋ยวตอนจะพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนทีมเสื้อขาวเขาเซ็นไซแล้วทีมเสื้อขาวมีทั้งผู้จัดการรุ่นที่2คนนี้ครับเป็นออกมา2 แสนวันที่เป็นทางการได้2 วันล้านเนาะแต่เพื่อนจะได้ซื้อทั้งที่รุ่นที่2 วันล้านเป็นผู้หลายอันนี้เป็นของโรงงานเนาะข่าวเส้นใจเป็นอันดับที่2ในแก่เนื้อข่าวพ่อควันใจบ้านนาสามเมืองใจปุ๋ยแทนชาวบ้านไทยเทก็เป็นผู้สาวในห้างใหม่ไปหาลูกศิษย์ผัวดีไปดูตามแดนเห็นน้องนั่งไห้ผัวไปบ่ได้สั่งลาไม่มาถามข่าวเรื่องน้องผัวดาจงเสียแล้วไปที่น้อยน้องนั้นปล่อยพอโลยังเพียงก็จะหาคนน้อยเพื่อเพียงเพื่อใดว่าไอ้นี้ขอบานอาจารย์ให้เราลูกน้อยที่คนนี้จะไม่ได้สลับลงต้นของมันนี่ไม่ได้การเทวะเดียว คนยังหลายขนาดพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ใกล้สิฮอดอ้อมซิงชนะเลิศละ
ขั้วมีเนาะขายขนมขายปิ้งไก่ปิ้งปลาก็มีเนาะบรรยากาศตอนนี้เวลา5 โมงแล้วพี่น้องผู้คนยังพากันมาเลาะมาเที่ยวอยู่เนาะโอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศอยู่ที่งานบุญสวงเฮือประจำปี2022อยู่ที่เมืองเซบังไฟแขวงขมวนเนาะวันนี้มาสอนพาพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศมาเบิ้งบรรยากาศเนาะผู้คนมาเลาะมาเที่ยวมาเบิ้งเฮือเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้มาสอนที่ขอจบคลิปไว้เพียงสำนี้ก่อนเนาะขอขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนมาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี